วันนี้มิ้นเอาใจสายของทอดนะคะนำเสนอเป็นเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลาจ้าลำดับแรกนะคะเราต้องล้างไก่ให้สะอาดค่ะหลังจากนั้นเราจะหมักด้วยน้ำปลา2ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนชาแล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบค่ะมิ้นจะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะแล้วเราก็ขยำให้เข้ากันจ้าหลังจากนี้มิ้นจะหมักไว้20นาทีนะคะหลังจากที่ครบเวลาแล้วมิ้นจะนำไปลงทอดในไฟกลางค่ะด้านละ 6-7 นาทีหรือดูจากสีก็ได้นะคะถ้าเหลืองกรอบแล้วเพื่อนๆสามารถนำขึ้นได้เลยค่ะแต่ก่อนตักขึ้นนะคะมิ้นแนะนำให้เร่งไฟแรงค่ะเพื่อลดการอมน้ำมันนะคะเห็นไหมคะทำได้ง่ายๆค่ะเพื่อนๆลองทำตามกันดูนะ Enjoy eating จ้า